สวัสดีค่ะวันนี้มาพบกับรายการพาทำพาทานนะคะค่ะวันนี้เราจะพามาทั้งทำและก็ทานนะคะวันนี้เราจะทำเมนูยำปลาไข่มีหนังนะคะนั่นก็คือยำปลาดุกนั่นก็คือยำไข่ปลาดุกทะเลนั่นเองนะคะค่ะขั้นตอนแรกนะคะพริกขี้หนูค่ะใส่ในปริมาณที่ตัวเองต้องการนะคะแล้วก็ส่วนผสมต่อไปก็คือนี่ค่ะกระเทียมค่ะกระเทียมใส่ในปริมาณที่พอดีนะคะใครที่ชอบกระเทียมนะคะสามารถใส่ได้ทั้งกลีบค่ะแต่ถ้าใครที่ยังไม่ชอบก็ใส่ประมาณที่ครึ่งกลีบนะคะแล้วก็เราก็มาตำมันเลยค่ะตำให้พอปริมาณนะคะอย่าตำให้ละเอียดจนเกินไปค่ะนี่นะคะก็เสร็จแล้วก็จะประมาณนี้ค่ะนี่นะคะค่ะแล้วก็ใส่ในภาชนะที่เราเตรียมไว้เลยนะคะแล้วเราก็เริ่มด้วยน้ำหวานนะคะน้ำหวานนี่นะคะใส่ตามความต้องการแล้วแต่คุณจะชอบหวานนำหรือหวานน้อยนะคะส่วนของฉันก็ประมาณ1 ช้อนโต๊ะก่อนค่ะ1-2 ช้อนค่ะแล้วก็ตามด้วยน้ำปลานะคะน้ำปลานี่ก็จะมา1 ช้อนโต๊ะที่ดิฉันแอนไว้แล้วนะคะแล้วก็จะเป็นมะนาวก่อนเลยค่ะใส่มะนาวให้คลุกเข้ากับน้ำกับพริกที่เราได้เติมลงไปนะคะดิฉันชอบเปรี้ยวนำดิฉันจะใส่ทั้งลูกเลยค่ะอย่าให้เม็ดตกลงไปนะคะเพราะมันจะทำให้ยำเราขมได้ค่ะนี่คือเป็นปัญหาอย่างนึงนะคะใส่เปลือกไปด้วยก็ได้นะคะเพื่อความสวยงามในการแต่งจานค่ะนี่เลยค่ะคลุกเขาให้เข้ากันนะคะแล้วก็ใส่ไข่ปลาค่ะนี่นะคะนี่คือไข่ปลามีหนังทะเลค่ะหน้าตาจะอยู่ประมาณนี้ค่ะมันจะดูคล้ายๆไข่แมงดานะคะถ้าว่าใครที่เคยกินไข่แมงดานะคะรสชาติมันจะก็จะคล้ายๆกันค่ะแต่รับรองว่าไข่ตรงนี้อร่อยกว่าไข่แมงดาค่ะนี่ค่ะแต่ว่าวันนี้ฉันจะใส่หมดเลยค่ะแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วก็ดิฉันจะใส่หอมแดงค่ะเพื่อดับกลิ่นคาวไข่ปลาค่ะนี่ค่ะแล้วก็ต่อด้วยมะม่วงเลยนะคะมะม่วงนี้จะผสมแครอทนะคะเพื่อให้มันดูสีสันที่สวยค่ะใส่ในปริมาณที่พอดีกับไข่ปลาค่ะไม่มากไม่น้อยเกินไปค่ะแต่ถ้าใครเน้นไข่ปลาเยอะก็มะม่วงน้อยนิดนึงก็ได้ค่ะแล้วแต่ความชอบความต้องการแล้วเราก็ใส่นี่นะคะข้าวโพดค่ะหรือคุงค่ะนี่ค่ะใส่เพิ่มสีสันไปนะคะนี่ค่ะแล้วก็เติมด้วยผักขึ้นช่ายค่ะตัวนี้จะหอมมากแล้วก็ที่ลืมไม่ได้เลยนะคะคือรสดีค่ะนะคะชอบรสชาติแบบไหนก็สามารถใส่ได้ค่ะดิฉันนี่รสดีนะคะนี่ค่ะแล้วก็คลุกเคล้าเข้ากันใครสนใจสามารถไปทำเล่นที่บ้านได้นะคะพอเสร็จแล้วนะคะเราก็มาจัดใส่จานค่ะนี่ค่ะแล้วก็หน้าตาของยำไข่ปลามีหนังทะเลก็จะอยู่หน้าตาประมาณนี้นะคะค่ะถ้าว่าใครสนใจนะคะสั่งซื้อได้นะคะที่เดี๋ยวดิฉันจะเอาเฟซแปะไว้ให้นะคะค่ะชุดราคานักศึกษานะคะชุดอยู่ในราคา50 บาทเองค่ะเพื่อนๆไหนสนใจสามารถสั่งซื้อกันได้นะคะขอบคุณค่ะ